ผมก็ขอสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับ EP นี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาขับรถ Enduro นะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นภูหินปูนนะครับนี่เป็นท่านอาจารย์สุขสันต์นะครับคนนำทางนะครับสำหรับทริปนี้วันนี้จะพาไปเล่นน้ำตกใช่ไหมครับเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำตกเนี่ยคือทานั่นนะครับสมาชิกมากันเยอะนะครับวันนี้ทีมงานเพลงเสียงก็มากันครบทุกท่านนะครับวันนี้แล้วก็มีพี่ๆอีกหลายท่านนะประมาณ10 กว่าคันเลยวันนี้ใส่การแห้งนะครับมาช้าครับอันนี้หนีเวรมา มีลูกมาด้วยมีลูกมาด้วยเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกนางนอนกันนะสำหรับ EP นี้รถเราก็เพิ่งไปทำมานะครับหลังจากไม่ได้ขับมาเป็นเดือนเลยเพิ่งไปเอามาเมื่อเช้านี้จากอู่พี่สามารถนะครับสามารถทุ่มาสิงห์ที่จังหวัดอำนาจเจริญก็เดี๋ยวไปติดตามไปพร้อมๆกันนะครับว่าเส้นทางในวันนี้แล้วก็ความสวยงามน้ำตกที่เราจะเดินทางไปจะเป็นยังไงนะครับสมาชิกของเราในทริปนี้นะครับมากันหลายท่านเลยเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนจะเดินทางขึ้นไปบนภูหินปูนนะครับสมาชิกของเราลูกหลานเดินทางปลอดภัยภูหินปูนนะครับอำเภอขุดจุ่มยโสธรนะครับผมนำเส้นทางโดยท่านอาจารย์สุขสันต์นะครับอาจารย์โจของเรานะครับ1 เดือนเต็มๆนะครับตอนนี้หลังจากที่เราเอาไปทำมาใหม่ใส่กล้องแต่งนะครับโมดิฟายโดยที่สามารถทุ่มาสิงห์นะครับวันนี้ก็ไปงานแข่งที่น่าจะเขาสวนกวางหรือเปล่าหรือว่าชัยภูมิไม่แน่ใจ
หลงกันแล้วเลยยุ่งหลังวะโอเคเดี๋ยวดูโอ้โหวิวด้านล่างสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเป็นลานหินกว้างๆนะเรามาลุ้นกันทีนี้น้ำตกเราจะได้เล่นหรือเปล่าจะมีน้ำให้เล่นหรือเปล่านะครับเขาหลงได้มองได้ว่าโอ้เขาหลงมากแต่เริ่มขึ้นมาเลยย้อนกลับไปทางเก่าโอ้โหโอ้โหวิ่งเบียร์กับวิ่งโอ้โหหลงมาทางเดียววะเอกหลังดูอยู่อ่ะซ่าซ่าโอ้พี่บอลอาหารมาขายเว้ยอู้ชันมากนะตรงนี้ในกล้องอาจจะมองไม่ชันเท่าไหร่นะดูจากรถด้านล่างนะครับชันมากชันมากโอ้เด็กรถเราทำไมไม่อยู่เนาะทางไหนวะ
ขอนใหม่ว่าเป็นดุนเลยของหมวกโอ้ใจเย็นสร้างความน้ำแล้วโอ้โอ้น้ำตัวนี้โซ่ไปน้ำเพิ่นนี่ล่ะผ้าอย่างว
ใส่ขาบ่หอดดิบอไอ้พ่อก่อนย่างรถไปก่อนเดี๋ยววะอย่าบอกเด้อนี่นะครับเดี๋ยวก็จะลงไปเส้นทางน้ำตกแล้วนะครับเป็นน้ำตกนางนอนนะครับอยู่ด้านล่างเราต้องขับลงไปนะครับหลังจากที่เราสู้กันเนินแรกนะครับเนินรับแขกนะอยู่นี่เดี๋ยวเราลงไปดูน้ำตกกันว่าจะมีน้ำหรือเปล่าครับไปเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำตกกันนะครับลากไม้ค่อนข้างเยอะนะเราต้องระวังกลัวมันจะรืดเดี๋ยวล้างแห้งก็ดีโอ้กิ่งเลยดิลองดีกว่าโอ้ยกูเมื่อยเลยวะกูนอนอยู่บ้านซื้อกูสบายกว่านี้เนาะโอ้นี่เมื่อก่อนผมจอดรถยนต์ไว้ข้างบนแล้วก็เดินลงมานะระยะทางก็ไกลอยู่นะกับมือต้องเข้ากับมือนั่งเดี๋ยววะนี่แหละเป็นน้ำตกแล้วแม่งวะมันมันทางหนีเลยนี่เดี๋ยวทางนี้มันเป็นขอนไม้นะค่อนข้างใหญ่เลยไปไม่ได้เดี๋ยวเราใช้ทางเบี่ยงเอาไปท่านไปท่านไป
ตกวะนั่นนี่นะครับเราก็เดินทางมาถึงน้ำตกนางนอนแล้วนะครับช่วงฤดูนี้ยังไม่ค่อยมีน้ำนะช่างบอม ครับเหนื่อยมากครับ ไปหลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่นะครับกลับคืนสู่ธรรมชาตินะขยะที่เราเอาเข้ามาทานก็ขนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระป๋องเครื่องดื่มนะครับผมก็เหยียบนี่เก็บไว้ในซอกรถเลยเดี๋ยวออกไปทิ้งข้างนอกขึ้นทางเดิมนะแต่ระยะทางวันนี้เรายังมีให้เดินอีกเยอะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าความสนุกความมันจะแค่ไหนนะครับผมก็มาถึงจุดนี้เหมือนกันตอนที่มากับกลุ่มที่ออฟโรดนะครับแล้วเราก็ลงมาคันเดียวด้วยเขาจอดไว้อีกทางถ่ายนะเด้อถ่ายนะเด้อทับขาอู้รถทับขาแล้วนี่ยกกันเนี่ยโอ้เจ็บเดี๋ยวกลับรถเดี๋ยวกูเดี๋ยวมาจะยังเบาอ่ะ โอ้ฮัลโหลต้นหนามมะเนี่ยอันตรายเบรกหลังติดนะครับกับพักเท้าของเลยได้ป่ะครับได้ครับผมขอบคุณครับพี่ทางบอมเมื่อย
องหลุดอีกแล้วนะครับนี่เสียงหลุดผมเข้าไปประมาณโลนึงแล้วตอนนี้10 กิโล10 กิโลแล้วยังดีนะท่านเบสรออยู่บ่ถ่ายลงมึงเนี่ยลงไปทางเกิร์ลรถเลยนี่ไปถ่ายรถเลยเดี๋ยวนี้เบรกไม่อยู่โอ้โหได้อยู่ครับฮะเป็นยังลงจากรถนั่นเดี๋ยวเขามาเสียวลงเป็นลงอย่างรถได้หรอค่อยแต่ไหนลงใช้เจนึงไหม โอ้ลำคัดลงเอาเบรกหนาไปได้เบรกไหนได้เบรกหนาได้อยู่
มาแรงไม่ดูกอกไม้เลย ลงมาแล้วก็ไปบน เราบอกเด้อตีชอบพี่นุ